สวัสดีค่ะเมนูวันนี้มีชื่อว่าคานาเป้มินิพิซซ่าหอมกรุ่นเป็นเมนูพิซซ่าฉบับมินิที่มีสูตรมาจากโกเม่ภาค1 เล่ม 5วิญญาณจอมวุ่นกับคานาเป้แห่งวันวานเห็นว่าคำเล็กแต่ความอร่อยไม่เล็กนะคะวัตถุดิบก็มีขนมปังฝรั่งเศสกุ้งลวกมะเขือเทศพริก3 สีซอสพริกซอสมะเขือเทศน้ำสลัดออริกาโนและมอสซาเรลล่าชีสเตรียมของให้ครบแล้วมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะขั้นตอนที่1ผสมซอสพิซซ่าเตรียมถ้วยเล็กสำหรับผสมซอสพิซซ่าแล้วใส่น้ำสลัด5 ช้อนโต๊ะตามด้วยซอสมะเขือเทศ2 ช้อนโต๊ะแล้วเติมรสชาติให้จัดจ้านขึ้นด้วยซอสพริกอีก2 ช้อนโต๊ะเท่ากันปิดท้ายด้วยเครื่องเทศที่ให้กลิ่นเฉพาะตัวของพิซซ่าใส่ออริกาโนลงไป2 ช้อนชาค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะซอสพิซซ่ายกไปเก็บไว้ก่อนแล้วมาเริ่มขั้นตอนที่2หั่นขนมปังมะเขือเทศและพริก3 สีเริ่มจากทำส่วนของขนมปังค่ะคราวนี้เราใช้ขนมปังฝรั่งเศสเอาขนมปังฝรั่งเศสมาหั่นเป็นแว่นๆหนาประมาณครึ่งนิ้วแล้วก็หั่นมะเขือเทศลูกโตๆชุ่มฉ่ำให้เป็นชิ้นหนาประมาณครึ่งเซนค่ะจากนั้นก็มาซอยพริก3 สีกันโดยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามแนวเฉียงของพริกให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะน้องๆสามารถใช้พริกหวานแทนพริก3 สีก็ได้นะคะเพราะว่ารสชาติเหมือนกันแต่ระวังนะคะถ้าเผลอไปหยิบพริกชี้ฟ้าหรือพริกขี้หนูมาทำเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกันในขั้นตอนที่3ทาซอสบนขนมปังใส่กุ้งชีสแล้วเข้าเตาอบ5 นาทีเริ่มจากเอาขนมปังฝรั่งเศสที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นี้ออกมาได้เลยค่ะจัดเรียงไว้ในจานแล้วก็ทาด้วยซอสพิซซ่าทาซอสเยอะๆให้ขนมปังชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะตามด้วยมะเขือเทศค่ะวางมะเขือเทศลงไปอย่างละชิ้นแล้วก็ใส่กุ้งลวกตัวโตๆราดหน้าพิซซ่าของเราด้วยน้ำสลัดใครที่ชอบรสชาติหวานหน่อยก็บีบใส่เยอะๆได้เลยค่ะโรยหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีสที่ขูดเป็นชิ้นเล็กๆมอสซาเรลล่าชีสเป็นชีสที่1เวลาทานพิซซ่าแล้วชีสยืดก็คืออันนี้แหละค่ะปิดท้ายด้วยการแต่งหน้าด้วยพริก3 สีพิซซ่าของเราจะได้มีสีสันสดใสก่อนโรยด้วยผงออริกาโนปิดท้ายได้เวลายกไปเข้าเตาอบแล้วค่ะอบด้วยอุณหภูมิ180 องศาเป็นเวลา5 นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะมินิพิซซ่าของเราเอาออกมาจากเตาพร้อมเสิร์ฟแล้วเอามาจัดเรียงกันในจานน่ารักแล้วเสิร์ฟพร้อมซอสมะเขือเทศทานคู่กันตอนที่ยังร้อนๆอร่อยไม่แพ้ใครเลยค่ะลองทำกันดูนะคะเมนูนี้